สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ จากหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้ศึกษาการเขียนโปรแกรมภาษา Swift จาก Swift Playground นะครับใน Learn to Code 1 ไปแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเราเรียนรู้ Learn to Code 1 ไปแล้วนะครับ เราก็สามารถเขียนโปรแกรมภาษา Swift ในเบื้องต้นได้แล้วนะครับ เราก็มาลองดูว่าใน Learn to Code 1 เนี่ย เราได้ศึกษาเรื่องอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เรื่องแรกก็ได้แก่ Command หรือว่าคำสั่งนะครับ ก็คือการสั่งให้ตัวละครทำงานตามเงื่อนไขตามคำสั่งที่เราต้องการนะครับ เช่น move forward ก็คือให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือว่า collect gem ก็คือให้ตัวละครหรือว่า byte นะครับทำการเก็บอัญมณีนะครับถัดไปเราก็มาเรียนรู้เรื่องฟังก์ชันนะครับเมื่อเราทำการเขียนคำสั่งไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะพบว่าคำสั่งเนี่ยมันจะมีลักษณะการทำงานที่ซ้ำๆกันนะครับดังนั้นในกรณีที่เราจะนำคำสั่งนั้นกลับมาใช้งานหรือแล้วเรานำคำสั่งชุดนั้นไปใช้งานบ่อยๆนะครับเราก็สามารถที่จะนำคำสั่งชุดนั้นเนี่ยมาเขียนเป็นฟังก์ชันได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเราเขียนเป็นฟังก์ชันเลี้ยวขวานะครับเวลาที่เราจะนำคำสั่งเลี้ยวขวาไปใช้ในโปรแกรมของเรานะครับเราก็สามารถนำฟังก์ชันเนี่ยไปเรียกใช้ได้หลายๆครั้งนะครับถัดไปก็จะเป็นเรื่อง for loop หรือการวนทำงานนะครับตามจำนวนครั้งที่เราต้องการนะครับเช่นเดียวกันครับเวลาที่เราทำงานไปเขียนโปรแกรมไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราจะพบว่าเราจะมีโค้ดบางส่วนที่ทำงานซ้ำๆกันหลายๆครั้งนะครับเราก็ไม่อยากที่จะทำการเขียนโค้ดเหล่านั้นซ้ำกันถูกไหมครับเราก็เลยใช้ for loop เข้ามาช่วยนะครับให้ทำการทำงานคำสั่งนั้นเป็นจำนวนครั้งตามที่เราต้องการนะครับนี่ก็คือ for loop ถัดไปนะครับเวลาที่เราเขียนโปรแกรมไปเนี่ยเราก็จะมีเงื่อนไขในการตรวจสอบก่อนว่าถ้าเงื่อนไขถูกต้องหรือเป็นจริงเราจะทำอะไรหรือถ้าเป็นเงื่อนไขนี้เราจะให้ทำอะไรถ้าเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งเราจะให้ทำอะไรนะครับเราก็จะใช้ conditional code มาช่วยนะครับก็คือ if else statement นั่นเองนะครับมาช่วยในการตัดสินใจก็ทำให้เราเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับถัดไปนะครับเมื่อเรามีการใช้ if else statement เข้ามาทำการตรวจสอบแล้วเนี่ยบางครั้งในการตรวจสอบเงื่อนไขเนี่ยเราก็ต้องการมันมีหลายเงื่อนไขในการตรวจสอบใช่ไหมครับเราก็อาจจะใช้ logical operator ก็คือ and or หรือ not นะครับเข้ามาช่วยในการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับก่อนหน้านี้ใน condition code ใน conditional code เราจะพบว่าในการตรวจสอบเงื่อนไขของเราเนี่ยเราจะตรวจสอบแค่เงื่อนไขเดียวนะครับแต่ในกรณีที่เราตรวจสอบหลายๆเงื่อนไขนะครับเราก็สามารถใช้ logical operator มาช่วยในการตรวจสอบได้นะครับถัดไปก็จะเป็น while loop นะครับ while loop ก็ลักษณะการทำงานก็คล้ายๆกับ for loop นะครับแต่ในกรณีที่เรานำ while loop เข้ามาใช้เนี่ยก็คือเราไม่สามารถที่จะทำการกำหนดจำนวนครั้งนะครับของการวนลูปได้แต่เราจะมีเงื่อนไขนะครับให้ทำงานเมื่อเงื่อนไขนี้เป็นจริงและหลุดออกจากลูปนี้หรือไม่ทำงานเมื่อเงื่อนไขนี้เป็นเท็จนะครับดังนั้นในกรณีที่เราไม่สามารถกำหนดจำนวนครั้งในการวนลูปได้นะครับเราก็ต้องนำลูป while เข้ามาช่วยนะครับบทสุดท้ายใน Learn to Code 1 นะครับก็คือ Algorithm นะครับในบทนี้เขาก็จะให้เราเข้าใจลำดับเหตุการณ์ในการทำงานหรือว่าขั้นตอนนะครับในการสั่งตัวละครหรือไบต์เนี่ยให้ทำงานให้เป็นลำดับขั้นนะครับให้เป็นให้การทำงานเป็นไปตามเงื่อนเวลานะครับนี่ก็จะเป็นหัวข้อทั้งหมดใน Learn to Code 1 นะครับ
จากนั้นเมื่อเราต้องการศึกษาการเขียนโปรแกรมภาษาสวิตเพิ่มขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้ใน Learn to Code 2 นะครับวิธีการก็คือให้เราไปเปิดโปรแกรม Swift Playground ขึ้นมานะครับจากนั้นให้เราไปกดที่ปุ่ม CO ทางด้านขวาตรงนี้นะครับแล้วทำการเลื่อนนะครับบนหัวข้อ Learn to Code and Build App นะครับให้เรามองหา Learn to Code 2 นะครับ Learn to Code 2 แล้วก็กด Get ไปครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับโปรแกรมก็จะทำการโหลด Learn to Code 2 มานะครับหลังจากที่โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปใน Learn to Code 2 ได้นะครับซึ่งไซด์บาร์ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะบอกเนื้อหาทั้งหมดของ Learn to Code 2 นะครับว่าจะประกอบด้วยเนื้อหาอะไรบ้างนะครับเราลองมาดูเนื้อหาคร่าวๆของ Learn to Code 2 กันนะครับก็หัวข้อแรกก็ได้แก่ variable หรือว่าตัวแปรนะครับหัวข้อถัดไปก็จะเป็น type หรือว่าชนิดนะครับชนิดของตัวแปรหัวข้อถัดไปก็เป็น initialization ก็คือการกำหนดค่าตัวแปรนะครับหัวข้อถัดไปก็คือ parameter นะครับก็คือการใส่เงื่อนไขเข้าไปในฟังก์ชันนะครับมีการรับส่งค่าภายในฟังก์ชันนะครับถัดไปก็จะเป็น word building นะครับและหัวข้อสุดท้ายก็คือ array นะครับลักษณะการเก็บข้อมูลตัวแปร array นะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเอาละครับเราก็มาเรียนรู้ Learn to Code 2 ในหัวข้อแรกกันได้เลยนะครับสำหรับบท variable หรือว่าตัวแปรนะครับให้เราลองคิดแล้วก็จินตนาการเกี่ยวกับชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เก็บอยู่ในรายการที่เราใช้ในการติดต่อในโทรศัพท์ของเรานะครับบางคนก็จะมีชื่อ contact หรือว่าชื่อผู้ติดต่อเนี่ยเยอะจนเราจำไม่ได้ถูกไหมครับโดยคนเขียนโค้ดเนี่ยเขาก็จะเก็บข้อมูลเหล่านี้โดยใช้ชื่อในการจัดเก็บนั่นเองนะครับเราจะเรียกชื่อนั้นว่าตัวแปรนะครับเหมือนกับรายชื่อคนที่เก็บไว้ในรายการนะครับตัวแปรไม่สามารถที่จะเปลี่ยนค่าได้จนกว่าเราจะทำการเปลี่ยนค่าให้มันการสร้างตัวแปรนะครับเราจะใช้คำสั่ง var นะครับ var ตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับในที่นี้เราตั้งชื่อตัวแปรว่า name นะครับตามด้วย operator นะครับก็คือเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ค่าที่เราจะทำการกำหนดให้กับตัวแปรตัวนี้นะครับโดยเมื่อเราทำการสร้างตัวแปร name ด้วยคำสั่ง var นะครับเราก็จะทำการกำหนดค่านี้ให้กับตัวแปร name นะครับหรือเราทำการสร้างตัวแปร age ขึ้นมาด้วยคำสั่ง var นะครับเราก็จะทำการกำหนดค่านี้ให้กับตัวแปร age อย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยตัวดำเนินการนะครับเราสามารถที่จะกำหนดค่าให้กับตัวแปรได้เช่นเรากำหนดค่า18ให้กับตัวแปร age นะครับที่บรรทัดนี้เนี่ยตัวแปร age เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ18เมื่อเราต้องการเปลี่ยนแปลงค่าให้กับตัวแปร age นะครับเราก็สามารถใช้ operator เท่ากับนะครับกำหนดค่าให้กับตัวแปร age ใหม่เป็นค่า19นะครับที่บรรทัดนี้ตัวแปร age ก็จะมีค่าเท่ากับ19นะครับหรือที่บรรทัดนี้นะครับเราสามารถใช้เครื่องหมายบวกลบคูณหารนะครับกับตัวแปรชนิดที่เป็น integer ได้นะครับอย่างเช่น age เท่ากับ age บวก1นะครับณขณะนี้
age มีค่าเท่ากับ19เมื่อเรานำ1เข้ามาบวกนะครับที่บรรทัดที่3 age ก็จะมีค่าเท่ากับ20แบบนี้เป็นต้นนะครับเมื่อเราทำการกำหนดค่าให้กับตัวแปรแล้วนะครับอย่างเช่นเราทำการสร้างตัวแปร age ขึ้นมาด้วยคำสั่ง var นะครับแล้วเราทำการกำหนดค่า18ให้กับตัวแปร age นะครับเมื่อเราทำการกำหนดค่าแบบนี้นะครับเราไม่ต้องทำการกำหนดชนิดให้กับตัวแปรโดย Swift จะรู้เองว่าถ้าเราทำการกำหนดตัวเลขจำนวนเต็มให้กับตัวแปรนะครับตัวแปรตัวนี้ก็จะมีชนิดเป็น integer นะครับเมื่อเราจะทำการกำหนดค่าใหม่ให้กับตัวแปร age นะครับสมมุติว่าเราทำการกำหนดค่าให้เป็น21แบบนี้นะครับก็จะมี error เกิดขึ้นนะครับแจ้งว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดค่าชนิดที่เป็น string ให้กับตัวแปรที่มีชนิดเป็น integer ได้นะครับเมื่อเราทำการกำหนดค่าให้กับตัวแปรแล้วนะครับตัวแปรก็จะมีชนิดของค่านั้นโดยไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับเช่นไม่สามารถเปลี่ยนจาก string เป็น integer ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเมื่อเราจะทำการกำหนดค่าใหม่ให้กับตัวแปร age นะครับค่าที่จะกำหนดใหม่ต้องเป็นค่า integer เท่านั้นนะครับเอาละครับต่อไปเราก็จะมาทำการเรียนรู้นะครับแล้วก็ศึกษาการใช้งานเกี่ยวกับตัวแปรกันนะครับเราก็สามารถไปกดที่ปุ่ม start coding ได้เลยครับสำหรับหัวข้อ keeping track เป้าหมายของหัวข้อนี้นะครับเขาจะให้เราทำการสร้างตัวแปรเพื่อตรวจสอบค่าอัญมณีที่เราเก็บได้นะครับตรงนี้คือค่าอัญมณีที่เราเก็บได้นะครับ0/1 หมายความว่าเรามีอัญมณีทั้งหมด1เม็ดแต่ขณะนี้เรายังไม่ได้เก็บอัญมณีนะครับดังนั้นจึงมีค่าเป็น0นะครับสำหรับปริศนานี้เราต้องเก็บจำนวนอัญมณีนะครับที่เราเก็บได้โดยตอนเริ่มต้นเนี่ยค่าจำนวนที่เก็บเนี่ยต้องเป็น0นะครับต้องเป็น0เสมอเพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บอัญมณีถูกไหมครับหลังจากที่เราทำการเก็บอัญมณีเม็ดแรกแล้วนะครับค่าต้องถูกเปลี่ยนเป็น1ก็คือบวกเข้าไปทีละ1นั่นเองนะครับโดยในการสร้างตัวแปรเราจะใช้คำสั่ง var นะครับจากตัวอย่างนี้เขาใช้คำสั่ง var ก็คือ var นะครับตามด้วยชื่อของตัวแปรในที่นี้เขาตั้งชื่อตัวแปรว่า myAge นะครับแล้วก็ตามด้วยตัวดำเนินการเครื่องหมายเท่ากับนะครับแล้วก็ค่าที่ต้องการกำหนดให้กับตัวแปรนั้นนะครับในที่นี้เขาต้องการกำหนดค่า15ให้เป็นค่าเริ่มต้นของตัวแปร myAge นะครับดังนั้นเมื่อทำการสร้างตัวแปรเสร็จแล้วนะครับตัวแปร myAge เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ15นะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงค่านะครับหลังจากสร้างตัวแปรเสร็จแล้วเราก็สามารถกำหนดค่าใหม่ให้กับตัวแปรได้นะครับโดยการใช้วิธีนะครับชื่อตัวแปรเท่ากับตามด้วยค่าที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับคราวนี้เราลองมาเขียนโปรแกรมเพื่อทำการเก็บค่าอัญมณีกันนะครับโดยโค้ดด้านล่างนี้นะครับเขาทำการสร้างตัวแปรชื่อว่า gem counter ขึ้นมานะครับโดยใช้คำสั่ง var ในการสร้างตัวแปรนะครับเราต้องทำการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร gem counter ก่อนนะครับโดยค่าเริ่มต้นของตัวแปร gem counter เนี่ยจะต้องเป็น0เสมอนะครับจากนั้นเราจะทำการเก็บอัญมณีกันนะครับโดยการสั่งให้ตัวละครของเรานะครับโดยใน Learn to Code 2นะครับเขาก็จะเปลี่ยนตัวละครจากไบต์เนี่ยเป็นตัวนี้นะครับชื่อว่า Hopper นะครับเราก็จะสั่ง Hopper ให้ทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า2ช่องด้วยคำสั่ง move forwardเมื่อ Hopper เคลื่อนที่ไปข้างหน้า2ช่องแล้วนะครับเราก็จะสั่งให้ Hopper ทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem เมื่อ Hopper ทำการเก็บอัญมณีเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการบวกค่านะครับจำนวนอัญมณีที่เราเก็บได้ให้กับตัวแปร
gem counter นะครับเราก็จะเขียนคำสั่งแบบนี้นะครับ gem counter เท่ากับ gem counter บวก1นะครับก็คือค่าเริ่มต้นของ gem counter บวกเข้าไปอีก1นะครับต่อไปเราจะมาทำการรันโค้ดเพื่อดูผลลัพธ์กันนะครับหรือเราจะทำการเขียนโปรแกรมแบบนี้ก็ได้นะครับเราไม่ต้องใช้ gem counter เท่ากับ gem counter บวก1นะครับเราสามารถเขียน gem counter บวกเท่ากับ1แบบนี้เลยก็ได้นะครับเราลองมารันโค้ดเพื่อดูผลลัพธ์กันนะครับว่าจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันหรือเปล่านะครับหรือหากเราไม่เขียนแบบนี้นะครับเราก็สามารถเขียนแบบนี้เลยก็ได้นะครับก็คือเราทำการกำหนดค่าให้กับตัวแปร gem counter ให้เท่ากับ1เลยก็ได้นะครับอย่างเช่นในตัวอย่างด้านบนนี้นะครับเมื่อเราทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาเรากำหนดค่าเริ่มต้นเท่ากับ15นะครับต่อไปเราต้องการเปลี่ยนค่าของตัวแปรตัวนี้นะครับเราก็กำหนดค่าใหม่ให้กับตัวแปรตัวนี้เป็น16ได้เลยนะครับในที่นี้ก็เช่นกันนะครับเมื่อเราทำการสร้างตัวแปร gem counter ขึ้นมาเรากำหนดค่าเริ่มต้นให้เป็น0นะครับเมื่อเราทำการเก็บอัญมณีนะครับเราก็สามารถที่จะกำหนดค่าให้กับตัวแปร gem counter เป็นค่าใหม่เท่ากับ1ได้เลยนะครับเราสามารถใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ keeping track การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ